สวัสดีครับผมไอดินอภินันท์ครับศิลปินจากชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์ครับวันนี้มาพูดถึงเพลงโบตุมโบบานครับซึ่งเป็นซิงเกิลพิเศษนะครับแนวดนตรีในเพลงนี้ก็เป็นยังคงความเป็นไอดินอภินันท์เหมือนเดิมครับมีดนตรีอีสานสอดแทรกในดนตรีสมัยใหม่นะครับสำหรับผลงานเพลงนี้ก็มีเพื่อนๆนะครับในวงของไอดินอภินันท์ครับมาร่วมสร้างสรรค์ผลงานเพลงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเดชาชาสงวนครับแล้วก็แท็กเกอร์ครับสุภการวันดีนะครับผมขอฝากเพลงนี้ไว้ด้วยนะครับผมซิงเกิลใหม่ไอดินอภินันท์ครับผมโบตุมโบบานครับสวัสดีครับผมเดชาชาสงวนครับแชมป์มอแคนแห่งประเทศไทยปี2541แล้วก็2545ครับเป็นสมาชิกในทีมงานชาวดินนะครับตำแหน่งที่เล่นในวงนะครับก็คือพินแคนโบดครับตำแหน่งเครื่องดนตรีอีสานครับครับผมซิงเกิลนี้นะครับผมก็ได้รับหน้าที่เป่าแคนแล้วก็เล่นพินครับผมเพลงนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเป็นเพลงที่ผมได้ยินมาตั้งแต่เด็กแล้วครับได้ยินหลายๆศิลปินหลายๆท่านได้นำมาร้องไม่ว่าจะเป็นคุณยอดรักหรือพี่เป้าสายันแล้วก็อีกหลายๆท่านแล้วก็ได้มีโอกาสมาร่วมทำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เอาแคนแล้วก็พินดนตรีพื้นบ้านอีสานเนี่ยมาร่วมทำกับเพื่อนก็ถือว่าภูมิใจแล้วก็ดีใจมากครับผมแนวดนตรีนะครับก็บ่งบอกคำว่าสไตล์ชาวดินอยู่แล้วครับเพราะว่าพวกเราจะมีแนวทางแล้วก็สไตล์คำว่าชาวดินเนี่ยแน่นอนคำว่าชาวดินต้องมีเครื่องดนตรีพื้นบ้านประกอบอยู่ในเพลงนั้นเกือบจะเสมอไปครับผมก็อยากฝากถึงคนรุ่นใหม่ว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพลงเก่าที่เคยโด่งดังมาแล้วก็พวกเราก็ได้มีโอกาสได้มาทำใหม่ทำเป็นสไตล์ของพวกเราชาวดินยังไงก็ฝากไว้ด้วยอยากลองให้ฟังดูคนรุ่นใหม่ทำบทเพลงเก่าเนี่ยจะเป็นในออกไปแนวลักษณะไหนลองติดตามดูนะครับฝากไว้ด้วยนะครับโบตุมโบบานก็พวกเราชาวดินครับลงเรือน้อยลอยวนในสายชนห่วยละหามีทั้งโบตุมบัวบานดอกใบไว้กันงามตาเมื่อล